แล้วก็คนในโลกโซเชียลก็ไปตั้งคำถามหนึ่งว่าทำไมเจ้าสาวที่อยู่ในงานแต่งงานนั้นถึงไม่ใช่แฟนคนที่คบอย่างเปิดเผยแล้วก็ออกสื่ออยู่ตลอดเวลาคือทำไมไม่ใช่คุณโบทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวันวาเลนไทน์เพิ่งไปฉลอง anniversary คบกันมา10 ปีกับคุณโบใช่ค่ะแล้วก็ตอนวันเกิดนี่ก็ยังมีการพาไปฉลองกินข้าวกันด้วยนะคะหลายคนก็สงสัยค่ะแล้วก็ไปตามขุดคุยประวัติกันมากมายทั้งฝ่ายของเจ้าสาวเองทั้งฝ่ายของคุณโบเองแล้วก็มันมีการเปรียบเทียบเรื่องของเวลากันเกิดขึ้นมาด้วยนะคะคุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะมีการโพสต์ข้อความจากคุณโบแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือข้อความที่ขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าจอดิฉันจะอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะคุณโบเนี่ยโพสต์นะคะว่าโบนอนไม่ได้เลยโบเห็นทุกเพจทุกคอมเมนต์โบเห็นเพื่อนเห็นญาติมาคอยตอบคำถามแทนโบไม่สบายใจหลายอย่างโบจะขอพูดนะคะเรื่องที่มีคนตำหนิโบเธอแจงออกมาเป็นข้อนะคะคุณผู้ชมคะน่าสนใจมากๆในแต่ละข้อที่เธอพูดมันมีความหมายแฝงบอกด้วยนะคุณผู้ชมข้อแรกเธอบอกว่าโบไม่ใช่คนที่มีความคิดพอใจกับความสัมพันธ์3 คนและขอแจ้งว่าโบไม่เคยรับรู้การมีตัวตนของอีกฝ่ายมาก่อนและรู้ทุกอย่างจากข่าวพร้อมกับทุกคนจริงๆโบไม่ได้รู้แล้วทนคบแบบที่ทุกคนคิดถ้าโบรู้โบจะไม่มีทางปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเรามันเกิดขึ้นแน่ๆเพราะนี่คือรักครั้งแรกของโบเหมือนกันข้อที่2วันที่ขโมยขึ้นพี่ป๊อปโทรหาโบทันทีแต่ภาพข่าวที่ออกมาโบไม่ทราบเลยและไม่เอะใจว่าผู้หญิงคนในภาพนั้นคือใครเพราะโบไม่เคยเห็นเขาน่าจะพูดถึงวันที่มีขโมยขึ้นบ้านคุณป๊อปปองกูลนะคะข้อที่3ค่ะเธอบอกว่าโบเคยไปบ้านพี่ป๊อปค่อนข้างบ่อยแต่เขาไม่เคยอาศัยอยู่ด้วยกันโบไม่เคยรู้เราคุยกันตลอดเจอกันทุกวันไปออกกำลังกายกินข้าวดูหนังเดินเล่นด้วยกันมันไม่มีสัญญาณใดๆข้อ4ค่ะเธอบอกว่า Facebook อีกอันโบก็เพิ่งเห็นจากเกิดเรื่องเพราะอันที่เราใช้คุยเปิดเผยกันมันคือ Facebook ที่เป็นชื่อนามสกุลจริงของเขาคนนั้นน่าจะหมายถึงคุณป๊อปนะคะโบไม่รู้เลยว่ามันจะมีอันอื่นอีกเธอยังทิ้งท้ายตรงนี้คุณผู้ชมฟังนะคะหลังจากเกิดเรื่องเราได้เจอกันและพี่เขายอมรับถึงได้รู้ว่าเขาคุยกับอีกคนอยู่โดยตลอดโดยที่อีกฝ่ายนั้นก็รับรู้อันนี้ความหมายน่าจะบอกถึงว่าคุณอีกคนหนึ่งก็คือที่เป็นเจ้าสาวที่แต่งงานนะคะกับคุณป๊อปก็คือคุณปลานั้นรับรู้หรือเปล่าอันนี้นะคะตามการแปลความหมายนะคะคุณผู้ชมเพราะเธอบอกว่าคุณป๊อปยอมรับว่าคุยกับอีกคนอยู่ตลอดโดยอีกฝ่ายนั้นรับรู้เธอพิมพ์ต่อค่ะว่ามันบีบหัวใจโบมากจริงๆตลอด10 ปีเราผูกพันกันมากทุกคนที่บ้านของโบผูกพันกับพี่ป๊อปโบเองคิดตลอดว่าเราจะได้สร้างครอบครัวด้วยกันสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดพี่เขาเข้ามาขอโทษโบด้วยตัวเองแล้วและพี่ป๊อปเองก็เสียใจมากจริงๆอย่าเรียกว่าโบเป็นคนหลุดพ้นเพราะทุกสิ่งที่ผ่านมาด้วยกันมันมีค่ามันคือความสุขของเราทั้งคู่สำหรับโบมันไม่ใช่การพ้นจากทุกข์โบขอบคุณทุกกำลังใจมันเจ็บมันทรมานมันหนักมากเลยเธอบอกนะคะว่าโบจะพยายามผ่านไปให้ได้แต่โบยังรักและเป็นห่วงพี่ป๊อปเสมอแม้จำเป็นจะต้องลดฐานะลงมาเราจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันโบเชื่อว่าเดี๋ยวคนก็จะลืมเดี๋ยวข่าวจะจางหายไปโบจะสู้กับตัวเองให้ลุกขึ้นมาให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะช่วยโบขออย่าไปตำหนิพี่ป๊อปเพราะเวลาเห็นเขาโดนว่าโบเองก็เจ็บเหมือนกันสรุปคือคุณโบก็ไม่รู้นะว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่นะครับก็คือตามคำพูดของเธอคือก็ยืนยันว่าเธอไม่รู้แต่ความหมายที่เธอพิมพ์ในข้อความเนี่ยเหมือนจะบอกว่าคุณป๊อปมายอมรับผิดกับเธอมาขอโทษแล้วเหมือนจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งรับรู้คราวนี้มาดูทางฝั่งของคุณป๊อปกันบ้างค่ะดีนะครับนักร้องดังคุณป๊อปออกมาโพสต์เมื่อกลางดึกนะครับยอมรับว่าตนเองนั้นคบซ้อนท่ามกลางกระแสดราม่าจากชาวเน็ตนะครับหลังนักร้องหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์กับสาวนอกวงการชื่อว่าปลาเมื่อวานนี้ที่จังหวัดนครนายกแต่ก็มีหลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตว่าป๊อปนั้นคบหากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อโบมานานเช่นกันมีกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวร่วมกันแล้วก็ใน Facebook ของทั้งคู่ก็เพิ่งโพสต์รูปด้วยกันในวันวาเลนไทน์และวันเกิดของฝ่ายหญิงเมื่อวันที่22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก่อนหน้าเพียงแค่1 วันเท่านั้นนะครับแต่ว่ากลับไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่งแล้วสร้างความงงงวยให้กับแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตจนเมื่อเวลาตี 2ที่ผ่านมาเจ้าบ่าวหมาดๆคนนี้คุณป๊อปปองกูลออกมาโพสต์ภาพของคุณโบระบุว่าคุณโบเป็นผู้หญิงที่ตนเองคบมาตลอดหลายปีและเรียกได้ว่าเป็นแฟนแต่ได้ทำการคบซ้อนกับผู้หญิงอีก1 คนที่ตนเองนั้นคบมาก่อนยอมรับว่าเป็นคนสร้างปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเองและปกปิดมันเอาไว้จึงได้พูดคุยทำความเข้าใจกับคุณโบแล้วเพื่อที่จะยุติปัญหาดังกล่าวและถอยความสัมพันธ์กลับไปเป็นพี่น้องกันโบแนะนำให้เราโพสต์อธิบายสถานะเหล่านี้เพื่อที่เขาจะไม่ต้องอธิบายกับคนอื่นๆอีก
ทั้งนี้ก็มีรายงานว่าคุณป๊อปนั้นคบหากับคุณปลาก็คือคนที่เขาแต่งงานกันเนี่ยนะครับ 14 ปี คือไปหาที่ทำงานของฝ่ายหญิงมาตลอดแล้วก็คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนอย่างที่บอกไปคบกันมานานถึง 14 ปีและครอบครัวก็รับรู้มาโดยตลอดเช่นกันแล้วล่าสุดก็มีรายงานนะครับสำหรับตารางงานของคุณป๊อปก็คือคุณป๊อปเนี่ยจะมีคิวไปถ่ายรายการ The Voice Thailand ที่สตูดิโอย่านพุทธมณฑลในวันจันทร์นี้เชื่อว่านักข่าวกองทัพนักข่าวไปกันเยอะแน่นอนนะครับอยากจะสัมภาษณ์เหมือนกันว่าคุณป๊อปเนี่ยจะพูดถึงประเด็นนี้ว่าอย่างไรเพราะตอนนี้เราเห็นแค่การโพสต์ออกมาทาง Instagram เท่านั้นนะครับก็มีแต่ทางสื่อออนไลน์นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตอนนี้อยู่ในกระแสสังคมแล้วก็ค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆด้วยจากนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะคือหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันกระแสวิพากษ์วิจารณ์มันก็ไปกันมากมายหลายทางนะคะว่าคือเกิดเรื่องนี้ได้อย่างไรแล้วคุณป๊อปทำได้อย่างไรซึ่งผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยคบกันหลัก10 ปีด้วยคนหนึ่ง10 ปีคนหนึ่ง14 ปีแล้วอย่างหลายคนที่ไปโพสต์ไปคอมเมนต์ใน IG ของคุณป๊อปเนี่ยนะครับโอ้โหส่วนมากนี่ก็จะเป็นผู้หญิงนะรุนแรงมากนะคะเป็นร้อนบอกว่าลงรูปขอโทษผู้หญิงอีกคนในขณะที่คุณกำลังเข้าหอกับอีกคนคุณควรจะขอโทษผู้หญิงทั้งคู่ในเวลาเดียวกันนะคะแบบนี้นะครับหลายคนบอกโอ้น่าเสียใจแทนคุณโบนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้นับถือเลยป๊อปมันแย่มากๆเลยนะผมขอแปลงสารหน่อยบางคำอาจจะอ่านออกมาไม่ได้นะครับบางคนบอกว่าพักเรื่องป๊อปเอาไว้แป๊บเดี๋ยวตอนนี้กลับไปเช็คคนที่บ้านก่อนอาจมีเซอร์ไพรส์เหมือนกัน